积散，锋芒辉煌，一如既往远方。看得心我燎原霸王，上征你我却。สวัสดีครับพวกผมลุงศักดิ์นะครับกับช่วงที่หลังจากวันหยุดยาวนะครับหยุดสงกรานต์ไปก็ต้องขอสวัสดีย้อนหลังด้วยนะครับสำหรับปีใหม่ไทยนะครับกลับมาอีกครั้งกลับมาประจำการกลับมาทำคลิปนะครับรีวิวหรือว่าการพูดคุยถึงความรู้สึกหลังจากที่ไปได้ดูนะครับนี่ก็เป็นเทปที่2แล้วกับรายการเฮ้ยเป็นไงวะนะครับรายการที่จะตัดเอาน้ำออกหรือแต่เนื้อหรือแต่ความรู้สึกเน้นๆนะครับว่าผมไปดูเรื่องไหนมารู้สึกมันดีไหมยังไงเนี่ยเอามาพูดคุยกันนะครับเรื่องที่จะพูดต่อไปเนี่ยต้องเท้าความไปก่อนที่ซีซั่นเอ็นเมดซีซั่นนี้จะเริ่มถ่ายนะครับเพื่อนผมทักมาว่าดูเรื่องนี้สิน่าสนใจนะผมก็เลยตามลิงก์ไปดูนะครับพบว่าที่มันส่งมาให้นะครับเป็นแอนิเมตจีนนะครับใครๆตามช่องผมมานานจะรู้นะครับว่าผมเคยรีวิวแอนิเมตจีนไปประมาณ 2-3 เรื่องนะครับแล้วผมก็ด่ายับเลยนะครับเพราะว่าคุณภาพแอนิเมตหรือว่าเรื่องราวอะไรนี่มันไม่ได้เลยจริงๆนะครับแต่กับเรื่องนี้พอมาดูแล้วเนี่ยให้ความรู้สึกกับอีกแบบหนึ่งเลยนะครับยังไงเดี๋ยวเราลองมาติดตามชมนะครับกับเรื่องที่มีชื่อว่านะครับ The King is Avatar นะครับหรือชื่อภาษาไทยนะครับเทพยุทธเซียนกอรี่นะครับชื่อภาษาจีนไม่ขอออกนะครับเพราะกลัวออกเสียงผิดนะครับเป็นพบกับความรู้สึกของผมเลยครับเอาละครับก่อนที่จะเข้าไปถึงเรื่องราวกันต้องขอเกริ่นบอกว่านะครับอิเมจจีเนี่ยภาพมันจะกากมากนะครับแต่เรื่องนี้ไม่ใช่เลยถ้าเปรียบเทียบกันอนิเมะเป็นรวมหมดเลยนะที่ฉายในซีซั่นนะผมว่าเรื่องนี้นะครับมันอยู่ในระดับค่อนข้างระดับท็อปเลยนะครับภาพต่างๆเนี่ยทำได้สวยงามแม้จะว่ามีการเอาคอมพิวเตอร์มาช่วยทำให้ภาพมันดูแข็งๆในบางมุมบางวิวกันบ้างนะครับที่เราจะเห็นเป็นเหลี่ยมๆแต่รวมๆแล้วผมว่าภาพออกมาสวยงามนะครับตัวละครหล่อสวยเรียกได้ว่าคุณภาพอนิเมะเนี่ยไม่ได้ด้อยกว่าญี่ปุ่นเลยนะครับแถมยังดีกว่าญี่ปุ่นบางเรื่องอีกด้วยซ้ำกันนะครับแล้วมาดูเรื่องเนี่ยต้องขอบอกไว้เลยว่าไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับเพราะว่าเรื่องนี้นะครับผมค่อนข้างจะคุ้นชื่อเกมที่ในตัวละครที่ตัวเองมันเล่นเกมเนี่ยมันชื่อว่ากอรี่นะครับกอรี่เนี่ยผมก็เคยได้ยินนะว่ามันเคยเป็นนิยายจีนนะครับที่เข้ามาแปลไทยโดยสำนักพิมพ์ของสยามแล้วเนี่ยพอผมไปตามนะครับใช่จริงๆครับเรื่องเดียวกันดังนั้นเนี่ยในเมื่อมันเป็นนิยายขายดีที่เคยก่อนหน้านี้เคยเอาเข้ามาแปลเป็นไทยแล้วขายได้ในยอดขายที่ค่อนข้างจะโอเคอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยผมไม่ห่วงเรื่องเลยนะครับกลับมาเข้ากับเรื่องนี้นะครับเรื่องมันเป็นยังไงนะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยเรื่องมันไม่ได้ซับซ้อนหรือว่าไม่ได้ยากหรือว่าไม่ได้ลึกลับอะไรนะครับมันง่ายๆนะครับง่ายๆแต่ว่ามันมีความแปลกใหม่ถ้าเราพูดถึงอนิเมะที่ทำจากเกมเป็นเกมออนไลน์แล้วเนี่ยทุกอย่างนะครับในอนิเมะที่เราผ่านตามันมานั่นคือการเข้าไปในเกมนะครับเข้าไปติดในเกมหรือไม่ติดก็เข้าไปอยู่ในโลกแห่งเกมบ้างครับแต่เรื่องนี้ไม่ใช่เลยนะครับเรื่องนี้ก็คือคนเล่นเกมจริงๆนะครับก็คือคนนะครับเล่นเกมก็คือใช้เมาส์คีย์บอร์ดเนี่ยเล่นเกมนะครับแล้วส่วนเกมมันก็อยู่ในคอมพิวเตอร์นะครับดังนั้นเนี่ยบรรยากาศอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ได้บีบคั้นชนิดว่าตายในเกมแล้วตายจริงอะไรพวกนี้นะครับมันเป็นคนเล่นเกมจริงๆนะครับแล้วก็กล่าวถึงเรื่องราวของวงการอีสปอร์ตครับอีสปอร์ตก็คือถ้าใครอยู่ในแบบเป็นคอเป็นนักเล่นเกมบ่อยๆเนี่ยจะเข้าใจถึงคำนี้อยู่แล้วนะครับก็คือคนเล่นเกมที่เล่นเก่งมากๆนะครับจนกระทั่งนะครับมีสปอนเซอร์มีทีมอยู่เวลาเกมที่มันสำหรับแข่งขันเนี่ยมันมักจะมีทัวร์นาเมนต์แล้วก็เขาเข้าไปแข่งขันนะครับดังนั้นเนี่ยการเลี้ยงชีพของเขาเนี่ยก็จะได้เงินมาจากทางสปอนเซอร์หรือไม่ก็เป็นเงินรางวัลจากการแข่งขันนะครับเรียกได้ว่าพวกนี้เป็นนักกีฬาอีสปอร์ตครับที่สามารถหาเงินเลี้ยงชีพได้นะครับโดยการเล่นเกมเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพเลยนะครับดังนั้นเนี่ยในเรื่องราวเนี่ยตัวเองเนี่ยก็จะเป็นคนประเภทนี้แหละครับเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตนะครับอาจจะเริ่มต้นด้วยการเล่นเกมแบบธรรมดาจนกระทั่งเก่งมากเรียกได้ว่าเก่งที่สุดในเติมเลยนะครับก็เลยมีสปอนเซอร์เข้ามาติดต่อแล้วก็ตั้งเป็นทีมนะครับต้นสามารถเอาชนะได้ถึง3 สมัยซ้อนนะครับพอจุดสูงสุดแล้วนะครับทีนี้เนี่ยพอหลังจาก3 สมัยซ้อนไปเนี่ยทีมของตัวเองเนี่ยค่อนข้างจะตกต่ำลงเรื่อยๆนะครับเรียกว่าแพ้กาวรูดมาเลยจนกระทั่งสปอนเซอร์เนี่ยตัดสินใจเปลี่ยนหัวหน้าทีมนะครับหรือว่าถอดตัวของตัวเอกออกนะครับเมื่อตัวเอกโดนถอดออกก็ตัดสินใจออกจากทีมนะครับทีนี้การออกจากทีมเนี่ยมันไม่ได้ธรรมดานะครับก็คือมีการยึดเอา ID ของตัวเอกไปด้วยนะครับคิดดูนะครับเรื่องนี้นะครับตัวเอกเนี่ยจะมีทั้งฝีมือในการเล่นนะครับแล้วก็ตัวละครที่มีของเทพเรียกได้ว่าเทพทูครึ่งหนึ่งแล้วก็ฝีมือครึ่งหนึ่งนะครับแต่พอโดนยึดไปเนี่ยคุณนึกสภาพ ID ที่คุณเล่นเกมเดียวกันซ้ำๆมาถึง10 ปีเนี่ยของคุณในตัวเนี่ยค่อนข้างจะฟูเลยนะครับดังนั้นเนี่ยการโดนยึด ID เนี่ยเรียกได้ว่านะครับทำให้ไม่สามารถเล่นได้หรือว่าถ้าไปเล่นเนี่ยก็ต้องเป็นตัวละครใหม่ไปเลยนะครับ
ดังนั้นเนี่ยถ้าเราไปสู้กับคนที่ของเทพๆไปแล้วเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเรื่องยากนะแถมสุดท้ายนะครับโดนเซ็นสัญญาว่าต้องวางมือจากการแข่งขันด้วยครับนี้ตัวเอกของเรานะครับพอเจอเหตุการณ์นี้มันก็ค่อนข้างจะเคว้งใช่ไหมพอหลังจากที่ไม่รู้จะไปทำอะไรดีนะครับอยู่ดีๆนะครับเกมนี้นะครับหรือว่าเกมกอรี่เนี่ยเปิดนะครับประกาศว่าจะเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่10นะครับถ้าใครเล่นเกมจะรู้ว่าพอเกมเนี่ยคนเข้ามาเล่นเยอะๆจนคนแบตล้นแล้วนะครับเกิดอาการแหลกขึ้นเขาจะเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่เพื่อถ่ายคนหรือว่าผู้เล่นหน้าใหม่เนี่ยที่อยากจะเข้ามาเล่นเกมนี้แล้วไม่อยากจะเล่นกับคนที่เล่นไปก่อนแล้วอยากจะสตาร์ทมาพร้อมๆกันเนี่ยทุกคนก็จะเข้ามาเล่นในเซิร์ฟเวอร์ใหม่เหมือนกันครับพระเอกของเรานะครับในเมื่อไม่มีอะไรทำอยู่แล้วก็เป็นคนที่ชอบเกมกอรี่อยู่แล้วนะครับก็ตัดสินใจนะครับลองเข้าไปเล่นในเซฟใหม่นะครับชีวิตอะไรต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่าเริ่มต้นตั้งแต่1หมดเลยนะครับเลเวล1นะครับเก็บเลเวลแบบเควสต้นๆนะครับไปเก็บเควสเก็บผักเก็บสมุนไพรมาส่งเอาเงินนะครับมาทำเควสเอาอาวุธมาตีบวกอันนี้เราจะได้บรรยากาศของคนที่เล่นเกมจริงๆนะครับลักษณะต่างๆการโกงกันหรือว่าการเอาเปรียบกันในเกมเรื่องนี้ก็เรียกได้ว่ามาหนักจัดเต็มนะครับในวันนี้มันจะได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะครับที่แตกต่างจากนิยายเกมของญี่ปุ่นไปที่ตัวละครเนี่ยต้องเข้าไปอยู่ในโลกแห่งเกมจริงๆนะครับแต่อันเนี้ยเป็นคนเล่นเกมนะครับเป็นไงบ้างครับสนใจหรือเปล่านะครับถ้าคนที่เหมาะกับเรื่องนี้นะครับคนที่ชอบตัวละครที่พระเอกเก่งเทพๆนะครับแล้วโดนหักหลังหรือว่าสูญเสียอะไรไปจนต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่นะครับแล้วก็เป็นเหมือนการสร้างเนื้อสร้างตัวใหม่นะครับจนสามารถนะครับเก่งพอที่จะไปล้างแค้นได้เรื่องนี้ให้บรรยากาศกับคุณอย่างนั้นแน่นอนเลยนะครับดังนั้นภาพไม่ต้องห่วงเนื้อเรื่องไม่ต้องห่วงนะครับดูได้เลยนะครับอาจจะไม่เหมาะกับคนที่อยากจะดูเนื้อเรื่องแบบจริงจังเนื้อเรื่องซับซ้อนตัวละครเป็นมิติอันนี้เป็นอะไรที่ดูง่ายๆนะครับแต่ว่าเอนเตอร์เทนคุณได้แน่นอนนะครับแล้วก็พบกันนะครับคลิปหน้าผมจะหยิบยกเรื่องอะไรมาใหม่เนี่ยมาพูดกันนะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมเองลุงศักดิ์คงต้องขอลาจากกันเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ